สวัสดีครับผมปอนครับกิฟค่ะอยู่กับเรา3คนอีกครั้งนึงนะครับกับช่องไอปอนทีวีนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แห่งชาตินะครับก็จะมีซีรีส์หนึ่งเรื่องที่กระแสตอบรับคือดีมากกับเรื่องเพราะเราคู่กันหรือว่าขั้นกูนะครับอาทิตย์นี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่9เป็นที่ร้อยแล้วหลังจาก EP ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างก็มีทั้งหวานแล้วก็โดนตีด้วยโดนตีต่อยแล้วก็จบด้วยคุณวิลชีตอีกแล้วนะครับก็ตัดแบบนะให้เราลุ้นต่อไปว่าฉากต่อไปจะเป็นยังไงก็เลยมาถึงวันนี้ซึ่งเราก็เลยอยากจะดูต่อว่าเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องมาดูว่า EP 9นะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่แบบแอบเห็นตัวอย่างไปแล้วเนาะก็ค่อนข้างที่จะอาจจะฟินจิกหมอนจิกตาหรือเปล่าหรืออาจจะแบบว่าพี่มินเอาเรื่องอีกเปล่าก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอาจจะมีใช้กำลังดราม่าเล็กน้อยหรือเปล่านะครับก็ต้องไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยผมกับเพราะเราคู่กัน Together The Series ใน EP ที่9นะครับผมเลยโดนต่อยแล้วเนี่ยนี่มึงจำได้แล้วก็โดนเรื่องจำได้ดิวะแต่ครั้งนี้แม่งล้ำเส้นกูไปหน่อยกูเลยต้องสั่งสอนให้แม่งรู้ว่าอย่ามายุ่งกับคนสำคัญของกูยังไม่เจ็บมากเท่าไหร่ใช่ยังไม่เจ็บมากเจ็บมากปะเนี่ยมึงไม่มากอะแต่หน้ากูเละมากเปล่าวะ เดี๋ยวกูโดนรุ่นพี่หลีดด่ายับแน่เลยอะเดี๋ยวไม่รอโคตรมึงโดนกระทืบขนาดนี้มึงห่วงรอยนี่หลีดต้องขายหน้าตาใช่เสียเดียวต้องขายหน้าตานะครับสรุปหยิบรีมูเวอร์เจ็บหน่อยนะมึงโทษนะมึงอันนี้แสบหน่อยนะมึงกูจะแตะนะโทษครับเดี๋ยวสุดท้ายในการทำแผลที่เขินมาน่ารักคืนนี้นอนกับกูนะกูเคยบอกมึงแล้วไงว่ากูไม่มีข้าวของอะไรเลยมึงจะให้กูนอนได้ยังไงคือถ้าเรื่องนั้นกูซื้อเตรียมไว้ให้มึงหมดแล้วก็เตรียมพร้อมไม่มีปัญหาใช่ซื้อหมดเลยหรอสบู่ยาสีฟันแป้งสีฟันยาสระผมครีมนวดผมที่โกนหนวดครีมโกนหนวดซื้อเป็นไงได้เลยโอ้โหถือว่ามึงตกลงแล้วกันเพราะว่ากลับบ้านตอนนี้ก็ดึกแล้วด้วยอันตรายว่ะมันพร้อมว่ะคนเรามันมีแผนอันนี้สารวัตรหรือว่ามินิมาร์ทวะมีครบทุกอย่างเลยมึงเลือกเลยว่ามึงจะนอนโซฟาหรือว่ามึงจะมานอนบนเตียงนิ่มๆกับกูให้เลือกเอาไงเรื่องโซฟากลัวหนาว กูก็ต้องมานอนเบียด เอาเบียดทำไมเนี่ยก็มึงบอกกูจะนอนโซฟาไม่ใช่ไงนอนโซฟาก็เบียดอย่างนี้แหละ
เฮ้ย บอกให้นอนตีไม่เชื่อ กูหมายถึงนอนโซฟาคนเดียว บอกมึงตอนไหน โอ้โห ก็มึงบอกมึงจะนอนโซฟากูก็ให้มึงนอนเนี่ยนี่มึงหนาวกูก็มาช่วยทำให้มึงอุ่นจะมาบ่นกูอีก มองอะไรวะคงไม่ได้คิดเรื่องหื่นๆนี่นะ กูว่าวันนี้กูจำหน้าพวกมันได้คนหนึ่งใครวะมึงรู้จักปะรู้จักแต่กูคุ้นว่าแม่งเป็นรุ่นพี่สถาปัตย์ หรือว่า มันจะมีเบื้องหลังอะไรบางอย่างวะ เบื้องหลังอะไรกูไม่รู้หรอกว่ะแต่ว่าตอนนี้กูสนใจเบื้องหน้ากูมากกว่า โอเคจ้า จ้า มองกูขนาดเนี้ยเดี๋ยวกูจะจูบให้ลงเลย เฮ้ย กูล้อเล่นไอ้สัส เฮ้ย อย่าท้าบอกเลย เขาพร้อมทุกเมื่อ พูดเองเขินเองเฉย ไม่ได้คะแนนเฉย ฝันเลี้ยงอะ นอนอยู่คนเดียวเลยแล้วจูบให้ลงอ่ะมันจูบยังไงวะ อุ้ย มันต้องอยากรู้ขนาดนั้นเหรอลูก อยากรู้ แบบนี้ ได้ยินเสียงนะจะได้ยินเสียงนะ น่ารักมากไม่ถึงขนมนะกูรู้มึงพี่ไปโดนอะไรมา กูช่วยชัดทำโมเดลเมื่อคืนอ่ะแม่งโดนคัตเตอร์บาด คนที่สารวัตรพูดถึงนี่พี่มินบอกว่า เช็คอินที่นี่ครั้งแรกในรอบปี กูไปกันนะกูเปลี่ยนการนะ รีบไปเลย ไปเลยอ่ะ เจอกันหนักบอลตอนเย็นด้วย ไปไหนอ่ะ พูดแทนใจแล้วคนนั้น เป็นไรวะเจ็บแผลอยู่เหรอ เปล่าอ่ะกูหนาวแอร์แม่งเป่าหูกูเต็มๆเลยเนี่ย แต่ที่มันเต็มหมดเลยวะยังไงก็ต้องนั่งนี่แหละเดี๋ยวกูไปเอาเสื้อให้แล้วกันตอนนึง เหมือนดูแลแฟนเลยเนาะ อุ้ย ไม่เร็วจังวะ อ่านหนังสือสอบเหรอ อ่านกับพี่ไหมอ่ะ เดี๋ยวพี่ติวให้ ไม่เป็นไรครับ พอดีเพื่อนผมไปเอาเสื้อเดี๋ยวกลับมา อ๋อ โอ้โห ยุ่งแล้วยุ่งแล้ว จังหวะมันจะได้เลย อ้าว มาแล้วว่ะ แฟนมึงหนาวไงกลัวสักหนาวให้ ผมมาของผมมาแล้วที่มันจะมี แรงเด้อ คือดูแลคนของมึงดีๆแล้วกัน มีคนอยากได้เยอะ แต่คนอื่นนะไม่ค่อยกลัวหรอกกลัวพวกหมารอบกัดมากกว่า ใครหมาวะ ซึ่งหน้ากูก็กล้านะเว้ย ก็มาดิพี่ มาแล้ว ไว้เจอกันหนังบอลเรามีเรื่องต้องเคลียร์ โอ้โหเคลียร์เลยวะ เคลียร์เลยวะมึงหาเรื่องเขาก่อนเนี่ย ไม่หมายความว่าไงวะ หรือว่าพวกถาปัดที่มาหาเรื่องมึงเมื่อวาน จะเป็นพี่เขาอะ ไม่รู้อ่ะอาจจะเป็นแม่งก็ได้ ต้องเป็นแม่งชัวร์เลย
มันคงหมั่นไส้มาเรื่อยทายวันแข่งอ่ะมันเล่นมึงตายคาสนามบอลแน่วัดเห็นหน้าการสมายคือขำไว้ก่อนมองเห็นเนาะ มีใครเห็น 2 อาทิตย์ต่อมา น้องทายไหมจ๊ะ น้องทายเหรอคะ ขอโทษดีครับพอดีผมตื่นสายอะครับ โอเคจ้ะไม่เป็นไรลูกมา เดี๋ยวพี่พวกผมให้แล้วเดี๋ยวลงรองพื้นเลยเนาะ เพลงหน้าลอยกำลังมาครับ ก็ไม่ลอยนะจ๊ะหน้าน้องทายก็ต้องคนนี้แหละ พี่ว่าก็ไม่ลอยนะคะน้องสารวัตร ถ้าน้องสารวัตรไม่ชอบเดี๋ยวพี่ไม่ลงให้ก็ได้จ้ะเดี๋ยวลงตาเลยเนาะ พี่ว่ามันก็ลอยหน่อยเนาะ นิดนึง ไม่ต้องเขียนแล้วมั้งพี่ ผมว่าใต้ตามันก็ดำอยู่แล้วนะพี่ ไม่ต้องลงอะครับ พี่ว่าใต้ตาที่เขียนมันไม่ได้คล้ำขนาดนั้นค่ะคือตอนนี้มันกำลังเป็นเทรนด์นิดนึงเอง แต่ถ้าสารวัตรไม่ชอบเดี๋ยวไม่ลงก็ได้ไม่ลงสุดท้ายเลยเนาะ ตามใจสารวัตรสุด แก้มเปล่าๆพอ ถ้าปัดแก้มหมิ่มมันจะแดงกว่านี้ดิพี่ หรือว่าแดงไปอะ โอ้ยงั้นก็ไม่ต้องแต่งแล้วจ้ะน้องทายไปเปลี่ยนชุดเลยปะเปลี่ยนชุดแล้วจ้ะ ทำอะไรของมึงวะ มึงอะอะไรของมึงนี่ก็น่ารักอยู่แล้วปะวะ ต้องน่ารักกว่านี้ใครมาชอบอีก พูดบ้าอะไรของมึงเนี่ย ไปเปลี่ยนชุดแล้ว เฮ้ยเ ใส่ใจ กูยังไม่ได้กินข้าว ขอบใจเว้ย สรุปวันนี้มึงห้ามลงนะ จะไม่ลงได้ไงวะมึงสัญญากูไว้วันนี้ถ้ากูชนะนะมึงต้องโพสต์บอกรักกู ไม่ตลกนะเว้ย มึงสัญญากูก่อนว่ามึงจะไม่ลง สัญญา สัญญา น่ารักอ่ะ เกี่ยวก้อยด้วย แต่ชอบมากเลยกระแสเกงขาสั้นเกงบอลแล้วเขาแตะ มันดูแบบว่าเท่มาก นี่แหละสารวัตร โอ้อย่าลงเด้อสารวัตรเด้อ รับสมัครเด็กเก็บบอลเพิ่มไหมครับ วันนี้กูไม่รับเด็กเก็บบอลว่ะกูอยากได้เด็กเก็บศพไอ้สารวัตรว่ะเฮ้ยกูล้อเล่นกูไม่เอามันถึงตายหรอกแค่พิการก็พอ ก็ฟังดูสะใจดีนะครับ แต่ผมว่าถ้าชนะแบบหล่อๆไม่เท่กว่าหรอพี่ เฮ้ยสรุปมึงข้างใครวะเนี่ยฮะ ก็ต้องข้างพี่อยู่แล้วดิ กูวอร์มต่อนะ และตอนนี้นักบอลทั้ง2 ทีมก็เดินลงสนามแล้วนะครับอ้าวทำไมตัวเก่งของรัฐศาสตร์อย่างสารวัตรนำเป็นตัวสำรองหรือว่ามีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าครับโหแม่งเล่นคน โอ้โห ฟาวล์นะครับลูกนี้ครับ มาถึงก็โดนเลย ลงมาว่ะ ถ่าย ก็จบพาร์ทแรกไปแล้วนะครับ พาร์ทแรกก็จะมีเรื่องของพี่มินเนี่ยเริ่มเข้ามายุ่งวุ่นวายเยอะมากแล้วตอนนี้แล้วก็ทำให้ผู้กองแอบมาเห็นแอบมารู้แล้วว่าแบบพี่มินเนี่ยชอบทายแน่ๆเลยแล้วก็แบบเหมือนจะแบบไม่ถูกกับพี่ตัวเองใช่ประมาณนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวมาย้อนมาดูคุยกันตอนแรกหน่อยตอนแรกนิดนึงตอนที่เขาตัดภาพเข้ามาแรกแล้วก็คือแบบทั้ง2 คนคือลงไปนอนกับพื้นแล้วรู้สึกแบบเสียดายเนาะเราอยากเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ใช่เพราะว่าอย่างครั้งที่แล้วตอนที่ตัดจบเนี่ยคือมันเป็นตอนที่ง้างมือเพื่อที่เราจะได้ดูช็อตนั้นมันเป็นการตะลุมบอลแล้วก็เป็นช็อตนั้นที่มันต่อเนื่องจากที่แล้วแต่มันกลายเป็นว่ามาถึงปุ๊บ
ก็เป็นอย่างนี้เลย ลงเรียบร้อย น้องนอนเลยมันก็เลยเหมือนเราไม่ได้เห็นช็อตสำคัญที่มันต่อจากครั้งที่แล้วก็เลยรู้สึกเหมือนว่าครั้งที่แล้วน่าจะแบบว่าปล่อยให้โดนต่อยแล้วก็คือต่อยจนเสร็จแล้วก็แยกย้ายหนีไปแล้วจัดอย่างนั้นดีกว่าใช่แต่ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะแบบมีเล่าแฟลชแบ็กตอนหลังก็ได้ไม่แน่เพราะว่ามันเขาทิ้งปมที่ว่าสารวัตรสงสัยว่าคนนั้นตอนหลังก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงเรารู้สึกแบบขัดใจเล็กๆแต่ก็ไม่ได้แบบมากมายนะไม่ได้มากที่เป็นเมคอัพตอนแบบน้องชายเป็นแผลรู้สึกว่ามันแบบว่าอยากให้เขาแต่งหน้าให้มันอีกนิดนึงอ่ะเรารู้สึกว่าการโดนต่อยมันต้องแบบช้ำอ่ะใช่มันไม่ได้เป็นแดงอย่างนั้นนะใช่แล้วคือมันมีตอนที่แบบหลายตอนนะที่เป็นแบบว่าหน้าสารวัตรไม่มีเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีอะไรอย่างนี้ก็แบบเสียดายอยากให้ทีมงานแบบว่าใส่ใจรายละเอียดเล็กๆเล็กๆน้อยๆตัวนี้นิดเดียวไม่เสียดายจริงๆเนาะดูแล้วก็เป็นแล้วก็อะไรนะเรื่องของผู้กองที่บอกไปแหละก็แบบผู้กองตอนนี้น่าสับสนแล้วนะไม่รู้ว่าควรจะช่วยอยู่ฝั่งใครกันแน่ระหว่างพี่มินกับพี่ชายตัวเองเรื่องหัวใจอยู่ฝั่งพี่มินไงแต่ว่าเรื่องความบาดหมางมันก็แบบนั่นก็พี่ชายตัวเองด้วยก็เดี๋ยวต้องไปดูทีว่าพาร์ท 2จะเป็นยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันในพาร์ทที่2กันต่อเลยครับฟาวนะครับลูกนี้ครับกรรมการแจกใบเหลืองครับมาถึงก็ผลักเลยเฮ้ยไม่เป็นไรไหวโอ้ยเนี่ยเล่นคนการสมัยเล่นใหญ่เล่นใหญ่มากขาปัดไม่ต่อแรงจริงครับเล่นเอานักศาสตร์ลุกไม่ได้เลยครับกูล้มตรงนี้ร้องไปถึงภาคใต้เลยอ่ะตอนแรกก็จะสงสารละเอาสรุปจริงต้องลงเป็นห่วงนะเป็นห่วงเกมเริ่มแล้วครับได้ลงไฮเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมหน้าซีดลงมาไม่ทันไรครับกังวลแน่เลยเนาะรัฐศาสตร์นำสถาปัตย์1-0ครับพอดีเมื่อเช้าผมตื่นสายครับไฮก็เลยลืมกินข้าวพี่เฮ้ยงั้นเดี๋ยวพี่หาอะไรให้กินนะโอเคป่ะผมมีแซนด์วิชครับโอเคงั้นพักก่อนแล้วกันนะเฮ้ยแต่ว่าโดนสกัดที่เข่าเต็มๆเลยครับช่วยด้วยไปเอากับเพียงใบแดงสถาปัตย์เลยครับใบแดงของสถาปัตย์นะครับเหมือนข้างสนามจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับเฮ้ยอย่ามุงดิโอเคอันนี้เอาไปฝากปิดก่อนโอเคไหมงอไปเลยเอาดิออกไปดิให้จะทะเลาะกันออกไปข้างนอกอยากอีกถ่ายกูโอเคเว้ยเดี๋ยวกูหาอะไรมาพักให้เฮ้ยขามึงไอ้วัดขามึงแดงแล้วอ่ะไม่ต้องห่วงกูไอ้ไทยห่วงตัวเองก่อนไทยโอเคเว้ยไทยเป็นลมช่วยหน่อยครับมาค่ะครับแสดงว่าไม่ได้กินแซนด์วิชด้วยนะสารวัตรน่าจะยังไม่ได้กินหน้ามืดอ่ะพี่เขาก็เลยพามาส่งแล้วไอ้วัดอ่ะมันแทบไม่ได้นอนเลยมึงเอาแต่เฝ้ามึงอ่ะกว่ากูกับไอ้แมนจะลากมึงไปทำแผลได้นะแทบตายบอกไม่ไปอย่างเดียวเลยแล้วเข่ามันเป็นไงบ้างวะก็หนักอยู่อ่ะก็ต้องใส่เฟือกอ่อนไปก่อนหมอบอกว่าเป็นเดือนเลยในที่แดงๆนั่นน่ะไม่รู้ว่าเพราะมันโดนเตะ
ว่ามันกระเพกขาไปช่วยมึงกันแน่แต่มึงไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอกเป็นห่วงตัวเองเถอะวันนี้รัฐศาสตร์ชนะ 1-0 งานนี้มึงคงต้องโพสต์บอกรักตามสัญญาแล้ววะแล้วแค่พูดกันเล่นๆขำๆป่ะวะกูหิวละหาอะไรกินกันดีกว่าไปปลุกมันปะไม่ต้องหรอกวะอยากให้นอนพักเดี๋ยวตื่นมาไม่เจอโอ้ยกันหนักเลยนะเขาอยากให้นอนไงอยากให้นอนครับเหนื่อยไงเฮ้ยแกล้งหลับเหรอมันร้ายจริงๆเฝ้าตลอดเลยลามึงไปหากินอเมริกาโน่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเปล่าอ่ะกูซื้อไปฝากไอ้สารวัตรอ่ะเอาจริงไอ้สารวัตรก็ดูเป็นคนดีเหมือนกันนะมันเป็นห่วงมึงมากอ่ะมึงต้องการจะสื่ออะไรวะตอนแรกที่กูคิดว่ามึงมันไหวกับมันอ่ะก็คงเป็นเพราะมึงไม่ได้ใกล้ชิดกับผู้หญิงมานานแต่ตอนเนี้ยกูชักไม่แน่ใจแล้วว่ะไม่แน่ใจอะไรวะมึงก็รู้กูเกลียดแม่งจะตายถ้ากูต้องคบกับมันจริงๆอะนะพวกมึงคงแซวกูยันลูกกูบวชแน่ๆป้าดูตามมาถึงนี่กันเลยลูกเป็นไรยังไม่ชินอีกเหรอก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยหัวกันเอาวิอีนี่เฮ้ยไม่เห็นคนได้ยืนหัวโดกอันนี้ไม่เป็นไรมึงจะไปซื้อใหม่ก็ได้แต่กูเพิ่งแดดไปนิดเดียวเองอะเสียดายวะห่วงมากอะทำไมไม่ถือให้ดีวะมึงก็เลือกเอาละกันถ้าไม่อยากเสียใจทีหลังอะก็รักษามันไว้ดีๆดิตอนที่ยังมีโอกาสอยู่หรือว่าจะปล่อยมันตกลงไปแล้วเก็บขึ้นมาใหม่แต่มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วน้อยคมสักคมมากกูว่ามึงพักก่อนแล้วอาทิตย์หน้าค่อยมาต่อได้มั้งจะพักอะไรวะอาทิตย์หน้ากูต้องเล่นโปรโมทงานประกวดดนตรีแล้วอะถ้ากูพักกูก็ซ้อมไม่ทันเพื่อนดิมีเรื่องอะไรกันเหรอครับก็เรื่องโชว์โปรโมทงานประกวดของสารวัตรนั่นแหละผมเล่นไหวพี่ให้ผมเล่นเถอะกูไปถามหมอที่รักษาออกมาแล้วนอกจากเข่ามึงยืนไม่ไหวเนี่ยข้อมือมึงก็เจ็บกูบอกให้มึงขึ้นเวทีแบบนี้ไม่ได้หรอกผมหายเจ็บข้อมือแล้วพี่เข่าใครได้ผมเล่นได้ให้ผมเล่นเถอะไม่ได้พวกเราก็ไม่อยากหาคนอื่นมาเล่นแทนแกด้วยถ้าไม่ใช่แกจะเป็นวงคอนโทรล S ได้ไงเอาแล้วตีกันมาพี่ให้ผมเล่นเถอะพี่ดิมครับงั้นผมขอขึ้นโชว์แทนวงคอนโทรล S ได้ไหมครับไปคุยกับมันหน่อยดิไปฟังมึงคนเดียวอะพูดมันเปลี่ยนใจเลยดิทำไมวะมันขึ้นเล่นแล้วมันไม่ดีไงอะกูกำลังคิดว่าตั้งแต่มึงให้กีตาร์ตัวเนี้ยกูมามันยังไม่มีชื่อเลยวะก็ทายเขาแบบพูดตอนสุดท้ายเนาะที่บอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเล่นแทนก็อุ๊ยเอาจริงๆการจะพูดคำนี้ออกมามันก็ต้องแบบมีเหตุผลหลายอย่างเนาะทั้งแบบใจอ่ะที่อยากจะทำเพื่อสารวัตรจริงๆแล้วก็เรารู้ถึงความลำบากในการแบบฝึกซ้อมเลยการที่จะเล่นเป็นวงอ่ะคือมันต้องซ้อมหลายเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราคือทายแบบเริ่มจากคนที่เล่นไม่ค่อยเป็นมากเราต้องซ้อมหนักในขณะพี่ดิมก็เป็นห่วงไม่อยากให้สารวัตรเล่นเพราะว่าแบบเจ็บหนักในขณะที่เพื่อนในวงก็
เอ้ยแต่ว่าถ้าไม่ใช่เธอฉันก็ไม่อยากเล่นนะถูกต้องเพราะเหมือนกับวงแบบมันซ้อมได้กันมาขาดใครคนนึงไปมันก็รู้สึกแบบไม่ค่อยอยากขึ้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้กันเป็นว่าทายต้องมารับบทหนักเลยหนักแทนเพราะว่าทายก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นใช่ๆต้องซ้อมหนักนะครับต้องซ้อมหนักสิ่งที่ชอบจากพาร์ทนี้อีกอย่างเรื่องนึงคือคิดว่าหลายคนน่าจะคิดเหมือนกันนะก็คือ EP ที่แล้วเนี่ยหลายคนคอมเมนต์มานะครับต่อว่าเพื่อนไทยกันเละเลยแต่พอพัดเนี้ยคือมันทำเหลือคนเดียวนะแต่มันทำให้เราเข้าใจแล้วว่าที่ทั้งหมดที่เพื่อนเขาทำอ่ะคือเขาเป็นห่วงไทยจริงๆเพราะเขาไม่รู้ว่าที่สารวัตรปฏิบัติกับไทยอย่างนั้นน่ะคือหวังดีหรือว่าอะไรหรือเปล่าเขาคิดแบบอาจจะแกล้งมาหยอกให้แบบตายใจอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเมื่อสักครู่เนี่ยเขาพูดออกมาคือแบบเขาเข้าใจแล้วว่าสารวัตรอ่ะคือเป็นห่วงไทยจริงๆแล้วเขาก็แบบเริ่มเปิดใจแล้วเขาพูดออกมายิ่งประโยคนั้นที่พูดออกมาโคตรคมเลยใช่เพราะว่าถ้าเป็นคนนี้คือแบบถ้าแก้วเนี่ยตกมาแล้วเก็บมาไม่เหมือนเดิมแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นห่วงก็ให้เก็บรักษาไว้จะไม่ได้แน่นใช่จะทำอะไรก็รีบทำนะครับแล้วรักษาให้ดีๆเพราะถ้าเกิดมันหายไปเงี้ยการที่จะไปเก็บกลับมามันก็เหมือนเดิมอย่างน้ำก็เหมือนน้ำที่เขาถืออยู่ตกไปเราก็ไม่สามารถเอากลับขึ้นมาดื่มกินได้แล้วตกไปแล้วนะครับขมมากก็หวังว่าพานี้จะทำให้ใครหลายๆคนชอบเพื่อนไทยมากขึ้นนะครับเพราะเราบอกแล้วว่าทุกตัวละครมีเหตุผลของมันนะครับก็อยากให้ลองมาเปิดใจดูไปเรื่อยๆก่อนนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อในพาร์ทที่3กันเลยครับพี่ดิมครับงั้นผมขอขึ้นโชว์แทนวง Control S ได้ไหมครับอะไรของมึงเนี่ยไทยงานหนักเลยผมรู้นะครับถึงผมจะเล่นไม่เก่งเท่าสารวัตรอะแต่ผมพอจะเล่นกีตาร์คนเดียวได้ก็ดีนะงั้นเดี๋ยวกินขอโซโล่กีตาร์ต่อจากไทยนะช่วยช่วยน่ารักจังอ้าวเฮ้ยชอบฟิลนี้มากเลยฟิลรักเพื่อนอ่ะเป็นเวทีโชว์โซโล่ของมือใหม่ไปเลยอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนดูรู้สึกว่าและลุกขึ้นมาประกวดมันก็ได้เป็นโชว์เฟชชี่ในชมรมใช่ทุกคนรู้ใช่ป่ะว่าเวลาขึ้นไปเล่นดนตรีข้างบนเนี่ยมันแบ่งศักดิ์ศรีของชมรมขึ้นไปด้วยรู้ครับชมรมเนี้ยรับผมเข้ามาสอนกีตาร์ให้ผมและตอนเนี้ยมันก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องตอบแทนชมรมนี้แล้วครับน่ารักจังสรุปพี่ดิมมันก็บ้าจี้ให้ทายขึ้นชมระยะเขาขนไปคุยกับมันหน่อยดิมันฟังมึงคนเดียวอ่ะพูดมันเปลี่ยนใจเลยดิทำไมวะมันขึ้นเล่นแล้วมันไม่ดีไงอ่ะมันมือใหม่นะเว้ยเวลาแค่นี้จะไปซ้อมทันได้ไงวะขึ้นเวทีครั้งแรกก็เป็นหวาน เห็นนะเจอข้างบนมึงรู้ไหมทำไมทายถึงไม่ยอมรับรักมึงสักทีเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้วะเกี่ยวดิที่ผ่านมาไอ้ทายมันเป็นคนเทคแคร์แฟนเก่ามาทุกคนแต่พอมาวันนี้มันกลายเป็นฝ่ายที่ถูกมึงเทคแคร์บ้างมันก็เลยไม่ชินสำหรับมันนะมันก็คงอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่ามันก็ดีพอที่จะคบกับมึงเหมือนกันอย่าเพิ่งดีใจถ้างานนี้ไม่สำเร็จอ่ะกูกลัวมันจะเสียเซลล์จนไม่กล้าคบกับมึงอีกเลยก็ได้นะเขินอะไรเพื่อนโคตร MVP เลยอ่ะจริง MVP มากเลยอ่ะ EP เนี้ยมา2 นัดคือต่อยแบบตับเลยตับอ่ะข้าวมึงกูไอ้นี่นะเดี๋ยวกูจะรีบไปซ้อมกีตาร์เฮ้ยเดี๋ยวดิขากูเจ็บเฉยๆกูไม่ได้เป็นง่อยมึงซ้อมกีตาร์นี่ได้เดี๋ยวกูช่วยดูให้เฮ้ยเดี๋ยวกูเขาอีกฮะนั่งนะโยน
มองอะไรของมึงกูกำลังคิดว่าตั้งแต่มึงให้กีตาร์ตัวเนี้ยกูมามันยังไม่มีชื่อเลยวะใช้เวลาตั้งชื่อกีตาร์เนี่ยไม่ซ้อมอ่ะ กูจริงจังนะเว้ยถ้ามึงเป็นกีตาร์มึงก็อยากเล่นให้กับเจ้าของที่เรียกชื่อมึงพอๆใช่ปะล่ะ แล้วแต่มึงเลย งั้นมึงจะเอาชื่อประมาณไหนอ่ะเดี๋ยวกูช่วยชื่ออะไรก็ได้ที่มันบ่งบอกความเป็นกูอะคิกะโอ้ยเรียกมึงอะคิกะสครับปะสครับอย่างนี้เลยอ่ะสงสารพี่เขาเนี่ยเขาเป็นชื่อดีๆมาตั้งที่กีตาร์มึงเสียเขาหมดแล้วมึงจะเอาชื่ออะไรอ่ะมึงก็เลือกสักชื่อดีตัววุ่นวายฮะอุ้ยอยู่นั่นน่ะแล้วเมื่อไหร่จะได้ซ้อมตัววุ่นวายใช่แล้วไอตัววุ่นวายไอตัววุ่นวายเหมาะสมเฮียเหมาะสมเฮียเลยนะสุดยอดของมึงทำมือคิดได้ไงวะเอาโน้ตมาดิดีนะเป็นชื่อควายน้อยนี่มันจะเล่นเพลงสครับอีกแล้วทำไมวะแฟนสครับมีแฟนครั้งแรกอกหักครั้งแรกอัดคลิปทำเพลงครั้งแรกก็ใช้เพลงสครับและนี่ขึ้นเวทีครั้งแรกอ่ะมึงจะให้ใช้วงอื่นได้ไงก็จริงอิจฉาสครับเนาะนี่เป็นครั้งแรกของมันทุกอย่างเลยอ่ะอยากเป็นสครับบ้างวะทำไมวะได้อยู่กับมือทั้งตอนสุขตอนเศร้าเลยกูอยากเป็นสครับว่ะเลี่ยนว่ะมึงรีบให้กูซ้อมเถอะก่อนที่กูเล่นไม่ได้แล้วมึงจะได้เศร้าสมใจแน่บอสกดแน่นๆบอสกดแน่นๆนี่ยังแน่นไม่พอเหรอวะแน่นพอมันจะบอดไหมล่ะกดแน่นบอดดูแน่นกว่านี้นี่กดแน่นนี่เนี่ยเขาเรียกแน่นจำไว้ด้วยลองดูลองปิ๊กนี่ใครเขาจับปิ๊กแบบมึงกันวะมึงดูนี่นะมึงเอาปิ๊กไว้บนนิ้วชี้แบบนี้ให้มันเลยออกมานิดนึงมันเป็นเล็บมึงก็นิ้วโป้งจับนี่อ่ะแล้วดีดไม่ใช่ขอมือหน่อยเนี่ยมึงเอาปิ๊กวางบนนิ้วชี้อย่างนี้ใช่ไหมเลยนิดนึงจับไม่ต้องยาวมากมึงก็นิ้วโป้งกดไว้โมเมนต์อีกแล้วครับถ่ายแต่งงานกับกูนะเชี่ยอะไรมึงเนี่ยสอนจับปิ๊กไม่ได้สวมแหวนแหมเล่นงี้ได้เหรอพ่อโอ้ยอย่างนี้จะพูดก็พูดงงเอาใหญ่เลยนะเดี๋ยวนี้เมื่อกี้หยอดแรงมากไอ้ยิ้มพอได้อยู่เจ็บนิ้วอ่ะดูได้ก่อนมือมาดูดิต้องพันนิ้วปะไม่มั่นใจเหมือนกันมาดูพัทยาปะเนี่ยถ้าเราเป็นเราก็ต้องพันนิ้วอ่ะเจ็บทุกนิ้วเลยเหรอมึงงั้นกูว่ามึงพักกันเถอะซ้อมหนักๆไปแต่นิ้วมึงเจ็บมึงก็เล่นไม่ไหวป่ะวะนิ้วนี่มันเนี่ยมึงซ้อมจนนิ้วเลือดซีดหมดแล้วถ้าวันจริงไม่หายจะเล่นไง
กูพยายามจะเบาแล้วมันแต่ยากมากเลยวะกี่นิ้วเนี่ย ถูกนิ้วเลยป่ะ มึงรู้ว่า เพราะมันใช้หมดเลย ตั้งแต่กูเกิดมายังไม่มีใครเคยแปะนิ้วให้กูเลย แล้วมึงคิดว่ากูเคยแปะให้ใครไงแต่งงานกับกูนะ ยังอีก เอาอยู่แล้วนะมึง เอ้ย เสร็จแล้ว เล่นดีเผลอตลอด มึง แล้วเนี่ยมึงไม่ต้องไปซ้อมนะกีตาร์พักก่อนเดี๋ยวนิ้วไม่หายช่วงนี้มึงก็ฟังเพลงคนทัวร์ไปก่อนแล้วกัน ซ้อมเขาเพิ่งห้ามเมื่อกี้เอ กู ง บอกว่าไม่ต้องซ้อม วางเฮ้ย ดื้อ ปลา จะได้เห็นคอร์ดชัด รูต้าซีพลัส สี่ไง จ้า สี่ เดี๋ยวจะไปซื้อใช้บ้างจ้า แอบมาวางไว้ตอนไหนเนี่ย เอาเฮ้ยมึงมาพอดีเลยต้องตำแหน่งทีม วันเนี้ย เตะบอล ผมขออยู่คนละทีมกับพี่แล้วกัน อุ้ย อะไรของมึงเนี่ยเอาแล้วแต่มึงจะอยู่ไหนก็อยู่ไป เอาคืนให้พี่ชายปะเนี่ย อันนี้มันโกรธปะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันโดนโอ้ว่ะจริงว่ะให้รู้สึกมั้ง เล่นแรง แล้วการเล่นแรงมันเป็นยังไงเนาะ เป็นเฮียอะไรวะ นี่หน้า เป็น น้อง แรงชิบหายเลย หน้าน้องดุมากเลยอ่ะโอ้อุ้ย โอ้ยเฮียโอ้ยซับเล่นเฮียอะไรของมึงเนี่ย ทำเหมือนที่มึงทำพี่กูไง ใช่กูนี่แหละน้องสารวัตร เชี่ย เจ็บ เชี่ย คุณหมอขอนัดเอ็กซเรย์ดูอีกทีพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้ผมมีธุระสำคัญตอนเช้าอะครับ ตกใจเลย ตกใจเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นนัดวันอื่นอย่างเงี้ยคุณหมอว่างไหมครับ คิวคุณหมอได้แค่พรุ่งนี้เช้าอะค่ะ ถ้าหลังจากนั้นไปก็ไม่ว่างแล้ว เลื่อนไม่ได้แล้วนะคะ ไอ้วัดไอ้วัดเหมืออะไรวะ เปล่า พยาบาลเขาบอกกูเลยนะเว้ยว่าพรุ่งนี้เช้ามึงต้องไปเอ็กซเรย์อ่ะมึงไปเถอะกูโอเคเว้ย แต่พรุ่งนี้ไม่มีเล่นนะเว้ย ถ้ากู
กูต้องทำให้มึงลำบากอะที่กูทำมาทั้งหมดก็สูญเปล่าดีวะแล้ววันนี้มึงพากูไปที่เงินมาดิที่ไหนวะขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การแสดงของชมรมดนตรีของเราสวัสดีครับผมชื่อโอเคนะสู้ๆโอ้โหเมื่อกี้เราก็ได้เห็นผู้กองนะแต่ก็แอบแบบสะใจเบาๆเขาจะได้รู้บ้างไงว่าแบบไปทำคนอื่นอ่ะคือมันเหมือนแบบต่อให้เนี่ยเป็นคนที่เราชอบอ่ะแต่มาทำกับพี่ชายเราเนี่ยเราก็ไม่ชอบเหมือนกันใช่เขามันคิดว่าคนในครอบครัวเราคือสำคัญกว่าอย่างน้อยเล่นแรงใช่ไหมเนี่ยคุณจะได้รู้สึกว่าการเล่นแรงเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเราคิดว่าพี่มินเนี่ยคนที่จะเอาอยู่ก็คือผู้กองนั่นแหละใช่ก็น่าจะผู้กองอย่างทำให้พี่มินเป็นอีกคนในส่วนตัวเราคิดแบบนั้นนะเพราะแบบมันก็แบบถ้าลองคิดดูถ้าเป็นเราชอบใครสักคนแล้วเราต้องการที่จะแบบสั่งสอนเขามันก็ต้องใช้ความกล้าขนาดไหนวะต้องอะไรเงี้ยในคนที่แบบเขาเรียกว่าไงนะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรดื้อกว่าเราอ่ะคือแบบน่าจะคุมยากกว่าเราต้องแบบอยู่เหนือเขาเพื่อคุมเขาให้ได้ต้องใช่แบบดุจริงเอาให้อยู่ดุมากตกใจเลยตอนเตะเขาคือแบบตกใจแต่ปนสะใจนิดแต่สะใจใช่ก็แบบโดนบ้างมันเป็นความแบบไม่คิดว่าน้องจะทำไงแล้วพอทำมันก็แบบตกใจแต่คิดอะไรก็แบบก็สะใจนะก็โดนซะมั่งโดนซะบ้างจะได้รู้นะครับพูดถึงทายบ้างโอ้ยสิ่งที่สัมผัสได้ถึงในพาร์ทเนี้ยก็คือเรื่องสายตาของทายตลอดเวลาเลยที่เขาเหมือนเขาเรียกว่านะเหมือนมองทุกการกระทำของสวัสดิ์ตลอดเลยอะแบบไม่ว่าจะเป็นตอนพันอะไรนะพัทยาหรือว่าตอนดูแลคือไม่ต้องแค่พาร์ทนี้หรอกตั้งแต่เริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนทำแผลสายตาเปลี่ยนไปใช่สายตาเขาจะแบบมองด้วยความที่แบบเฮ้ยทำไมคนนี้มันใส่ใจเราขนาดนี้ใช่อะไรเงี้ยเนี่ยหรือเราคิดถูกแล้วนะที่แบบมาลองเรียนรู้กันกับเขาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไทยก็ต้องพยายามปรับเปลี่ยนบทบาทตัวเองด้วยนะครับจากเป็นคนที่ให้คนอื่นตลอดก็ต้องมาเป็นฝ่ายรับใช่มันก็อาจจะแปลกไปหน่อยแต่ก็แบบเพื่อคนที่อีกคนที่แบบใส่ใจเราเหมือนกันเราก็อยากใส่ใจเขาบ้างใช่พอได้ลองเปิดใจเรียนรู้ก็รู้สึกว่ามันก็แบบเป็นเด็กมุมหนึ่งที่น่ารักนะอะไรในบทบาทนี้นะครับน่ารักใช่น่ารักมากเหมือนพี่อ้อยพี่ชอตใช่เหมือนดูแล้วก็เข้าไฟเดียวคล้ายๆนิดนึงนะแต่เราก็มองเป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งมันก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็เหมือนเสมือนชีวิตจริงของเราได้แหละเพราะในชีวิตจริงมันก็ไม่มีใครแบบเป็นบทบาทเสมอไปหรอกก็ต้องบางทีเป็นคนรับเป็นคนให้ตลอดก็ต้องเป็นคนรับบ้างเหมือนกันเป็นคนรับให้ตลอดก็ต้องให้บ้างนะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวไปดูใช่ครับเดี๋ยวไปดูพาร์ท 4กันต่อเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับมิวสิคอลแล้วมึงจะให้กูพามึงมาที่นี่ทำไมวะนี่ไงพรุ่งนี้กูมาดูมึงเล่นไม่ได้เนี่ยถือว่ามึงซ้อมใหญ่กูดูก่อนแล้วกันน่ารักจังเป็นรอบเอ็กซ์คลูซีฟคือไม่เล่นดิกูเป็นผู้ชมโอ้ยคืนได้แล้วกูดูคนเดียวมึงเล่นไม่ได้แล้วพรุ่งนี้คนดูกี่คนจะเล่นได้อะงานอะไรของมึงเนี่ยไม่รู้อ่ะพอขึ้นมาบนนี้จริงๆแล้วแม่งรู้สึกเก่งๆว่ะเฮ้ยทำอะไรของมึงวะถ่ายคลิปมึงไงมึงก็เล่นๆไปเถอะมึงคิดซะว่ามึงเป็นแบบเป็นตัวเอกอะเป็นตัวเอกแล้วมึงซ้อมกีตาร์มาหนักมากเลยเว้ยแล้ววันนี้คือเป็นซีนที่มึงต้องเล่นแล้วต้องแบบมีคนดูเยอะมากทุกคนตบมือให้มึงหมดเลยมึงเล่นดีมากเก่งกว่าเดิมเลยแฮปปี้เอนดิ้งอ่ะคิดออกว่าฉากจบหนังแบบแฮปปี้เอนดิ้งอ่ะกูยิ่งเก่งอยู่วะมันไม่ใช่หนังใหญ่เว้ยมันเป็นหนังสั้นส่งอาจารย์ไม่ต้องเก่งสบายส่งอาจารย์กูก็เก่งอ่ะไม่ไหวเป็นคลิปเว้ยไม่ใช่หนังกูพูดผิดเป็นคลิปที่กูดูคนเดียวคนเดียวคนเดียวนะได้วะ3
2 1 แอคชั่น ฮะไม่แอคชั่นอะไรฮะ แอคชั่นคือมึงเล่นอะแบบเริ่มเริ่มหรอเริ่มคือดีดเลยนะแอคชั่นคือดีดเลยแอคชั่นโอ้ทายเป็นไรไหมอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย คนน้อยสารวัตร สารวัตรไม่อยู่ ตกลงสารวัตรถ่ายไม่ทันจริงๆหรอ ไม่ทัน แต่ถ้าอยากให้สารวัตรจริงๆเนี่ยวางไว้ตรงนี้ได้เลยซึ่งมือสารวัตรแน่นอนของทุกชิ้นโอเคค่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะไปครับดูเก่าก็เลยก็เข้ามานั่งดูอยู่ดีเนาะเกรงมึงพร้อมไหมทายกูจะได้เปิดเวทีแล้วเนี่ยพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วมึงลงไปก่อนไปกูเปิดเวทีก่อนแล้วมึงค่อยขึ้นมาใหม่โอเคปะครับผมทายไม่ต้องตื่นเต้นนะเดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้น่ารักมากเลยอ่ะไปลงไปก่อนไม่มีทีมแบบเมียทายบ้างเหรอเนาะขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การแสดงของชมรมดนตรีของเราต่อไปจะเป็นการแสดงเดี่ยวกีตาร์นะครับของสมาชิกในชมรมใครพร้อมแล้วรับชมได้เลยครับแล้วทายเปิดคนแรกให้กำลังใจกระตุยสวัสดีครับผมชื่อไทยเป็นคนจิ๊กๆตบมือสิตบมือสวัสดีครับผมไทยคนชิๆนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมวันนี้ผมจะมาร้องเพลงให้ฟังเพลงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่แต่ว่าตั้งใจซ้อมมากครับตบมือดินี่แหละทายใช่ก็ให้กินกระต้นเนาะโลกใบหนึ่งแม้มันจะโหดร้ายเท่าไรจะไม่สดใสมีเพียงความมืดมัวและมนมองหน้าพี่ดิมแบบฉันคนหนึ่งต้องเจอกับอะไรมากมายจะไม่เสียใจแต่ไม่เป็นไรสักนิดเลยทำไมเสียงคุ้นๆวะมีเสียงแทรกเข้ามาเพราะแล้วว่าเราได้ยินเสียงมึงก็คิดซะว่ามึงเป็นตัวเอกหนังอะแล้วมึงซ้อมกีตาร์มาหนักมากเลยเว้ยแล้ววันนี้คือเป็นซีนที่มึงต้องเล่นแล้วต้องแบบมีคนดูเยอะมากทุกคนตบมือให้มึงหมดเลยมึงเล่นดีมากเอาดูทายโอเคนะสู้ๆไม่เคยจะรู้สึกไม่เคยจะนึกดูสิ่งรอบตัวอย่างไรยอมรับมันมาทันด้วยแอบให้ขอแค่มีเธอคนนี้ขอแค่มีเธอเห็นใช่ไหมไม่ต้องการอะไรมากกว่านั้นขอเป็นแฟนเธอได้ไหมขอเป็นแฟนเธอได้ไหมทายไม่ต้องการอะไรมากกว่านั้นไอ้ทาย
มึงเป็นแฟนเพื่อนกูเหอะเพื่อนกูแม่งป๊อดไม่กล้าพูดเองกูต้องมาพูดให้เนี่ยสักทีเหรอวะถ้ามึงไม่พูดวันนี้นะกูจะจีบแม่เองแล้วเว้ยไม่เอาพี่อะเอาน้องอะไอ้เกลียดจีบมึงแล้วอ่ะเป็นเขินแฟนกูนะสรุปที่สารวัตรมันขอมาเป็นแฟนการงานคอนเสิร์ตอะมันเรื่องจริงหรือการแสดงวะโหห้องนี้แม่งต่างกับหอพักกูลิบลับเลยว่ะว่าแต่ในห้องใครวะตัวด้วยกันหรออยู่ด้วยกันหรอเป็นห้องเราย้ายมาอยู่กับกูนะไม่ได้แม่ไม่ได้มึงเป็นสุภาพบุรุษเป็นสุภาพบุรุษว่าแต่น้องผู้กองเด็กนะคืนนี้มาบอกว่ากูยังไม่ได้คิดบัญชีกับที่มึงทำให้กูหึงเลยนะเว้ยถ้ามึงโกรธกูเนี่ยมึงจะลงโทษกูทั้งคืนตรงนี้เลยก็ได้เฮ้ยเป็นเขินนะเขินEP นี้ก็ชื่นชมพุ่งกับตัดดีละวันนี้คุณวิริชิตทำดีค่ะนะครับขอชื่นชมนะครับก็คือเป็นเคลียร์แล้วก็คือสารวัตรพูดจบไปแล้วว่าเป็นแฟนกับกูเถอะตัดอย่างเงี้ยพี่เกจีบแล้วใช่อย่างงี้เราก็แบบก็ดีใจแล้วแหละเราเห็นตัวอย่างแบบคือซีนเมื่อกี้พูดตรงๆว่ากำลังแบบดูเขาร้องเพลงกันอยู่แล้วข้างหลังกำลังซึ้งแบบพนางกำลังแบบจ้องตาการกำลังร้องเพลงอีตัวหลังแย่ซีนมากคือเราอ่ะเราพยายามจะไม่มองกันนะแต่แบบขำอ่ะหยุดขำคือสมาธิเราพยายามมองเพ่งสมาธิไปที่สารวัตรนะแต่แบบข้างหลังอ่ะกันสมัยเธอแบบไม่ไหวแล้วอะไรจริงๆขำมากแต่ก็ต้องชื่นชมเพื่อนเขานะเพื่อนเขาแบบชงนะให้พูดหลังจาก EP ที่แล้วก็คือเพื่อนนี่ขัดขวาง EP นี้ก็คือซับเต็มที่อันนี้ฝั่งเพื่อนของสารวัตรเนี่ยอันนั้นก็เพื่อนไทยวะใช่เขาฝั่งกันแต่ว่าเพื่อนไทยก็เปลี่ยนแล้วเห็นไหมฟงคือหล่อเลย EP นี้ใช่ EP นี้ฟงหล่อมากมงลงฟงคือมงลงมัน EP นี้ให้ใจฟงเลยฟงคือแบบหูบาดลึกบาดเจ็บลึกบาดแผลมากคำคมมาปั๊วคำคมมาแบบไม่หยุดจริงๆอ่ะสุดยอดจริงๆก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปคือเพื่อนเขาก็เข้าใจแหละนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นอย่างนี้พาร์ทเนี้ยซีนไอเนี้ยน่ารักไอซีนตอนที่ไปเล่นให้ดูแล้วที่แบบ2 คนใช่ไหมเราชอบนะที่ตอนสารวัตรพี่อธิบายมันแบบน่ารักแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันได้ยินเสียงแทรกเข้ามาตอนที่ร้องนะเป็นเหมือนเสียงสารวัตรคือเราได้ยินแล้วแต่เราพยายามคิดอาจจะแบบคิดเองหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยพอแบบนึกพอตอนจังหวะที่ทายหันไปมองปุ๊บแบบใช่น่ารักมาแล้วสารวัตรมาแล้วคือเลยรู้เลยว่าสารวัตรนี่คือกำลังใจของทายแล้วนะแบบให้ทำอันนี้ได้มีกำลังใจเล่นขึ้นมาใช่อุ้ยน่ารักจริงๆเลยน่ารักมากน่ารักมากเฮ้ยน่ารักจริงๆก็นั่นแหละครับอย่างดูตัวอย่างตอนต่อไปก็คือโอเคเขาจะได้ไปอยู่ด้วยกันแล้วยายเขาอยู่ด้วยกันแล้วแล้วก็จะได้มีฉากฟินๆให้ดูกันเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ต้องไปรอดูกันอีกทีจะหวานแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งคู่ของผู้กองพี่มินก็เหมือนจะมีเคลียร์ว่าเป็นใช่เดี๋ยวจะต้องมีเคลียร์กันเหมือนที่มินน่าตามหาผู้กองแล้วเพื่อมาเคลียร์กันเพราะว่าผู้กองหลังจากเตะขาไปเสร็จก็น่าจะหายไปเลยใช่แล้วแอบเห็นอีกตัวอย่างที่แบบแมนกำลังจะก้มหน้าไปจูบพี่ไทยนั่นแหละกำลังจะมาแล้วคู่นี้กำลังจะมาแล้วแต่ว่าพี่ไทยไปอยู่ในหอได้ยังไงแต่ดูเหมือนอันนี้เราไม่รู้เหมือนจะเมานะเหมือนจะเมานะไม่รู้ต้องรออยากดูแล้วว่าข้ามสคริปต์ไปสุกหน้าได้ไหมทุกคนก็จะบอกว่าข้ามไปสุกหน้าเลยแล้วสุกต่อไปเราว่า EP นี้คือดีนะที่ดูคือดีน่ารักคือมันเป็น EP ที่แบบน่ารักมากเลยแบบในหลายๆซีนแบบระหว่างการพูดการสนทนาอะไรอย่างเงี้ยมันแบบโอ้ยธรรมชาติใช่ตัดดีด้วยแล้วเราชอบตอนนั้นจอนที่บอกว่าทายเสนอตัวขอเล่นกีตาร์แทนสารวัตรแล้วแบบว่าเพื่อนอ่ะช่วยกันซับอะใช่มันแบบมันคือความน้ำหนึ่งใจเดียวกันมันปลื้มปิ่มของชมรมอ่ะคือในเวลาที่ชมรมกำลังมีชมรมกำลังเกิดวิกฤตทุกคนก็พร้อมจะแบบช่วยกันมันก็เลยการเปลี่ยนจากวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือเป็นการโชว์คนใหม่ๆขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยน่ารักอาจจะแบบไม่ได้เล่นเซียนเท่าคอนโทรลเอสอะไรเงี้ยแต่มันก็แบบว่าให้น้องๆได้โชว์ของใช่ก็ช่วยเหลือกันเนาะน่ารักผมน่ารักของชมรมครับโอเคสำหรับเรีแอคชั่นขั้นกู EP ที่9
EP 9 ครั้งนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับจบลืม ดูแล้วเพลินนะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะ enjoy แล้วก็ชอบไปกับเรานะครับผมยังไงก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ทีสัปดาห์หน้ากับ EP ที่ 10นะครับมาดูความน่ารักของทั้งคู่กันอีกนะครับผมโอเคก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็ฝาก#ไอปอนทีวีใน Twitter ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่อีกทีนึงในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ